8 lần hả? Anh uống hết, mày uống 2 cái hả?มันจะหอมเลยแต่เมื่อก่อนเขาขายในห้างปะเขาไม่มีแบรนด์เขาในห้างเขาส่งมาอันนี้จะอ่อนนุ่มกินง่ายค่ะดูรสชาติอันนี้จะอ่อนค่ะอันนี้จะเข้มอันนี้จะหอมอันนี้ลูกค้าต้องชิมจะออกเป็นเข้มได้แล้วชิมนี้ก่อน light ไม่ต้องเยอะ strong smell Can I try this one แต่มันหอมจริงหอมอย่างนี้ อันนี้เมื่อกี้อันไหนนะ มีขายที่เชียง อันนี้กินเป็นก้านอ่อน ขอลองไอสีชมพูชิมไหนต่ออันนี้สองจะเข้มอันนี้จะเข้มกว่าตัวแรก I like this one. I'm gonna get for myself. Thank you. Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ Look at this.